เราเป็นผู้พิชิตสันหน่อบัวแล้วนะคะแต่ตอนนี้หาสันหน่อบัวไม่เจอมีแต่หมอกดูหมอกไปก่อนนะคะทุกคนโอ้วันนี้อากาศเย็นแน่ๆค่ะดูละอากาศเย็นแน่นอนเมื่อกี้ยังเห็นเป็นหนอกบัวอยู่นะคะแต่ตอนนี้หมอกพัดผ่านคนต่อไปนะคะที่เดินขึ้นมาถึงนะเย้คุณดูวิวค่ะวิวค่ะดูลมตีกับสวยมากสวยมากเลยค่ะสวยมาก